สวัสดีครับ PP Channel ครับวันนี้อยู่กับเมาส์จาก Pro Series ของ Pulsa ของเรานะครับแบรนด์คนขยันสาขาเกาหลีครับกับตัวนี้ครับ Carpe X ครับเป็นการคอลแลบกับ Carpe นะครับโปรระดับตำนานของเกม Overwatch ของเกาหลีนะครับแล้วก็โปรเพลเยอร์เกม Valorant จากทีม T1 นะครับซึ่งตอนนี้เขาได้พักการแข่งขันอยู่นะครับก็ตัวนี้ครับตามหน้ากล่องเลยนะครับเป็นเมาส์โทนสีส้มซึ่งผมคิดว่าสวยมากคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับรูปทรงที่ทาง Carpe เลือกใช้นะครับแล้วก็ความสามารถของเมาส์ตัวนี้ว่ามันเปรียบเทียบเหมือนกับเมาส์ตัวไหนแล้วก็ดีหรือด้อยยังไงครับอย่างแรกเลยผมอยากจะให้ดูรายละเอียดของกล่องก่อนซึ่ง Pulsa เป็นแบรนด์ที่เขามีรายละเอียดบนกล่องเยอะมากซึ่งเราควรจะต้องดูก่อนนะครับอย่างแรกเลยนี่คือหน้าตาของ Carpe ครับเขาเป็นโปรเพลเยอร์สัญชาติเกาหลีนะครับเป็นทีมชาติเกาหลีเกม Overwatch นะครับแล้วก็เคยคว้าแชมป์โลกในปี 2018 มั้งซึ่งตำแหน่งของเขาคือ DPS นะครับแล้วก็เคยขึ้นแรงค์1ของเซิร์ฟเกาหลีด้วยครับแล้วก็ตัวที่เล่นบ่อยที่สุดอาจจะเป็น Tracer นะครับก็จะเป็นตัวที่แทร็กนะครับเมาส์นี่ต้องสะบัดไวมากเป็นสายแทร็กนะครับเพราะฉะนั้นความสามารถของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนครับแล้วก็การจับที่เหมาะสมครับคือ Palm Grip กับ Core Grip นะครับอันนี้เป็นไซส์ของมือครับเป็นเมาส์ที่เหมาะกับคนมือไซส์ขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่ครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า Carpe X นะครับเป็นเมาส์โทนสีส้มทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างสีเนี่ยผมรู้สึกว่าแสบตามากนะครับซึ่งคำว่า Carpe อ่ะมันจะไปพ้องเสียงกับคำว่า Carp ในภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเมาส์ตัวนี้จะมีดีเทลบางอย่างที่มันจะสื่อถึงปลาคาร์ปนะครับอย่างแรกเลยที่ผมเห็นคือตรงนี้ครับด้านล่างมันจะเหมือนเป็นเกล็ดของปลาคาร์ปนะครับเหมือนเกล็ดปลาตรงสคอร์วิวเช่นกันสคอร์วิวนะครับเห็นไหมยางตรงเนี้ยมันก็จะเป็นลายซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่าชื่นชม Pulsa มากคือมันจะเป็นดีเทลเล็กๆอ่ะซึ่งกว่าการที่เขาจะทำอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลมากแต่เขาก็ยอมเสี่ยงนะครับเพื่อที่จะทำเมาส์สำหรับโปรเพลเยอร์คนนั้นๆนะครับแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ตรงบริเวณตัวสวิตช์คลิกอ่ะมันดูไปมันก็มีความคล้ายๆกับคลิปปลาเหมือนกันนะมันก็สื่อถึงความเป็นปลาคาร์ฟอะไรประมาณเนี้ยทุกอย่างเป็นสีส้มหมดครับรวมถึงตัวรับรุ่นใหม่นะครับตัวรับ 8K แล้วก็อย่างที่เคยรีวิวไปพวกปุ่มพวกนี้มันจะเป็นปุ่มเปลี่ยน DPI อะไรประมาณนี้นะครับสายเคเบิลเป็นสีส้มสติกเกอร์ครับรวมถึงการ์ดสะสมครับของ Carpe ครับอย่างแรกคือเรื่องของน้ำหนักครับเจ้า Carpe X เนี่ยประมาณ60 กรัมนะครับผมขอเปรียบเทียบกับ Razer Viper V4 Pro ตัวล่าสุดตัวนี้นะครับถามว่า2ตัวนี้มันคล้ายกันไหมส่วนตัวผมว่ามันคล้ายกันแต่ไม่โคลนกันมีดีเทลบางอย่างที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับแต่ขอเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วกันซึ่ง Viper ก็อยู่ที่ประมาณ50 กรัมนะครับ2ตัวนี้จะหนักกว่าประมาณ10 กรัมนะครับที่ผมเลือกมาเปรียบเทียบครับเพราะว่าเขาจะเป็นเมาส์ทรงแบนๆเหมือนกันเป็นเมาส์ทรงแบนๆเหมือนกันด้านหน้ามีความต่ำๆเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเจ้า Carpe X จะมีความต่ำกว่านิดนึงนะครับจุดคลิกนะจะมีความต่ำกว่านิดนึงนะครับอันนี้เป็นภาพจาก Euroshape ครับเพื่อนๆลองดูสัดส่วนต่างกัน1มิลนะครับความกว้างต่างกัน1มิลนะครับแล้วก็ความสูงเท่ากันคือ40มิลนะครับถ้าดูจากลายเส้นผมรู้สึกว่าใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าเจ้า Carpe X นะครับจุดคลิกจะมีความต่ำกว่านิดนึงแล้วก็ส่วนบริเวณท้ายส่วนบริเวณด้านหลังตรงนี้จะมีความนูนโด่งกว่า Viper นิดนึงนะครับก็การจับนะครับส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้เหมาะกับการจับแบบปาล์มกริปมากๆคนที่มือใหญ่แบบผมนะครับจับแบบปาล์มกริปรู้สึกว่าเข้ามือมากล็อกมือมากนะครับแล้วก็จุดเด่นหลักๆเลยผมรู้สึกว่าตรงกลางเขาจะกว้างนะครับสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนคือบริเวณกริปจับนะครับส่วนตรงกลางของตัวเมาส์เลยนะครับผมรู้สึกว่า Carpe เป็นเมาส์ที่ค่อนข้างกว้างคือเขาจะไม่ค่อยวาวเท่าไหร่ตรงกลางจะไม่ค่อยวาวเท่าไหร่ผมสรุปง่ายๆแล้วกัน2ตัวเนี่ยมันออกแนวเป็นเมาส์ที่แบนๆเหมือนกันจุดคลิกมีความต่ำทั้งคู่เพียงแต่ว่า Carpe จุดคลิกจะต่ำกว่านิดนึงนะครับแล้วก็สังเกตความกว้างของจุดคลิกนะครับจะมีความบานออกมากๆนะครับคือ Viper จุดคลิกจะมีความแคบเวลาเราวางนิ้วเรามันจะถ่างประมาณนี้เว้ยจะถ่างแบบถ่างไม่เยอะอะแต่ Carpe นะครับถ้าเกิดเราจับแบบปาล์มกริปนะครับนิ้วเรามันจะมีความถ่างมากนะครับเพราะว่าจุดที่กดได้ดีที่สุดมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีความโค้งๆหน่อยนิ้วเราค่อนข้างถ่างครับมือเราจะค่อนข้างกว้างมากผมมีความรู้สึกว่าในเรื่องของความนิ่งนะ Carpe X จะมีความนิ่งกว่า Viper แต่ Viper จะออกแนวเป็นเมาส์ที่เหมาะกับพวก Core Grip มากกว่าจะยกตัวเมาส์ได้ง่ายกว่าเพราะว่าตรงกลางมีความแคบตัวนี้นะครับการจับแบบปาล์มกริปแล้วก็พวก Relax Claw จะดีมากนะครับก็2ตัวนี้ถ้าเทียบกันนะครับ Carpe X จะมีความนิ่งกว่าแล้วก็ส่วนบริเวณด้านหลังของตัวเมาส์จะมีความนูนโด่งมากกว่านั่นทำให้จะสัมผัสกับอุ้งมือของเราได้ดีมากกว่านะครับการเล็งแบบ Micro Adjustment จะทำได้ง่ายกว่า Viper นะครับแล้วก็คนที่แบบไม่ได้สะบัดเมาส์ไวๆชอบที่จะค่อยๆเล็งชอบที่จะรอเป้าชอบที่จะวางเป้านิ่งๆผมคิดว่าตัวนี้น่าจะทำได้ดีกว่า Viper นิดนึง
ส่วนเรื่องของสเปคข้างในก็ไม่ได้มีความแตกต่างกับเมาส์ Pulsar ตัวอื่นๆนะครับเซนเซอร์ก็เป็น XH1 ก็คือ3950แหละนะครับสวิตช์คลิกก็ตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น Pulsar Optical แต่เท่าที่จากประสบการณ์นะมันก็คือ FE Switch นั่นแหละเสียงคลิกประมาณนี้ฮะสคอวิวมีเสียงนิดนึงนะครับแล้วก็มีลวดลายของปลาคาร์ฟก็ค่อนข้างฝืดมากนั่นแหละด้วยความที่เป็น FE Switch ก็เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งที่มีความดิดเด้งดีนะครับแต่ตัวนี้ผมแอบรู้สึกว่าจะมี pre-travel นิดๆนะครับเวลาแตะไปมันจะมีความยึกๆนิดนึงซอฟต์แวร์การตั้งค่าครับ Bibimbap ครับหน้าแรกก็เป็นการบอกข้อมูลต่างๆที่เราเซตไว้นะครับ Customize ครับเป็นการเซต Remap ปุ่มครับโปรไฟล์เซตได้4โปรไฟล์ครับซึ่งเราสามารถสลับโปรไฟล์ได้ที่ตัว Dongle ของเราเหมือนกันนะครับPerformance ครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 32,000 ครับแล้วก็ Print Rate สูงสุดที่ 8,000 ครับ Mouse Rotation ปรับได้ครับ Motion Sync Ripple Angle แล้วก็ Turbo Mode APS 20,000 สามารถปรับได้ครับ Leaf of Distance มี 3 ค่าครับ Macro Set ได้แล้วก็ Power and Angle ครับคือไฮไลท์เลยครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการปรับ DPI อยู่แล้วนะครับไม่สามารถเปลี่ยนค่าได้ส่วนฝั่งซ้ายครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะปรับเป็นอะไรปรับเป็นโปรไฟล์ Polling Rate Leaf of Distance Dwell Time ปรับได้หมดนะครับ Polling Rate สูงสุดที่ 8,000 ครับตัวเซนเซอร์อ่านค่าได้นิ่งมากๆนะครับอันนี้พึ่งเลท 1,000 นะครับเส้นต่างๆไม่มีการกระจายครับแล้วก็พึ่งเลท 1,000 ครับสังเกตว่าสัญญาณเนี่ยจะเกาะกลุ่มที่ 1,000 ครับไม่มีการแตกแถวนะครับอันนี้ก็ทำได้ดีมากสำหรับเรื่องของพึ่งเลทครับความรู้สึกเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับความรู้สึกแรกคือสวยแม่งเป็นเมาส์ที่สวยมากครับสีส้มโคตรจี๊ดเลยใครที่แบบชอบเมาส์สีแสบๆแบบผมคิดว่าตัวนี้แม่งตอบโจทย์มากแล้วก็ลวดลายครับมีดีเทลเล็กๆนะครับที่มีความเกี่ยวกับปลาคราฟครับเป็นเมาส์หนึ่งตัวดีเทลมากนะครับแล้วก็ใครเคยใช้ไวเปอร์มาก่อนใครเคยจับไวเปอร์มาก่อนตัวนี้มีความคล้ายๆแต่จะมีความกว้างของตรงกลางที่มากกว่าก็จะเสริมเรื่องของความนิ่งเมาส์ตัวนี้จะมีความนิ่งมากกว่าการเล็งแบบ micro adjustment การวางเป้ารอในเกม Valorant ตัวนี้ผมรู้สึกว่าทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็จุดคลิกนะครับถ้าเกิดเราเป็นคนที่นิ้วยาวเป็นคนมือใหญ่อะการที่จับแบบปาล์มกริปนะครับนิ้วของเรามันจะค่อนข้างโน้มไปด้านหน้านิดนึงนะครับจุดคลิกเตี้ยจุดคลิกจะมีความเตี้ยกว่าไวเปอร์ชัดเจนครับอย่างที่เคยเล่าไปยิ่งจุดคลิกเตี้ยเราจะใช้นิ้วในการนำทางจะทำให้การเล็งเป้านะครับการเคลื่อนไหวนี้ของเราเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ความรู้สึกในการเล่นจริงๆอ่ะตอนที่ผมเอาไปเล่น Valorant แล้วกันนะรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้เวลาสะบัดแล้วล็อกเป้าได้ค่อนข้างดีเวลาสะบัดแล้วตัวเมาส์มันนิ่งดีอะสะบัดปุ๊บเข้าหัวปั๊บนะครับลักษณะนิสัยของเมาส์ตัวนี้จะเป็นทรงนั้นนะครับเป็นสายสะบัดแล้วล็อกเป้าได้อยู่สะบัดแล้วนิ่งอะไรประมาณนั้นถามว่าเอาไปเล่นเกมแนวแท็กกิ้งทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้นะครับผมเอาไปเทสมาแล้วเพียงแต่ว่าด้วยเรื่องของรูปทรงของเขาด้วยความกว้างของตัวเมาส์นะครับผมมีความรู้สึกว่าเกมแนวแท็กกิ้งเกมแนวที่ต้องยกเป้าบ่อยๆเกมที่ต้องเคลื่อนไหวเป้าตลอดเวลาผมรู้สึกว่ายิ่งตัวเมาส์แคบมันจะทำได้ง่ายกว่าจะเล่นได้ง่ายกว่านะครับ2ตัวนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันไวเปอร์ไปเล่นเกมแนวแท็กผมรู้สึกว่าทำได้ง่ายกว่าตัวนี้มันก็เล่นได้แต่อาจจะมีความเมื่อยแขนเมื่อยมือนิดนึงครับด้วยความกว้างของเขาด้วยความที่มันต้องยกเป้าตลอดเวลาการที่ยิ่งตัวเมาส์มันมีความกว้างแล้วก็จะมีความถ่างนิ้วของเรามากนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเมื่อยนิดนึงถ้าใครสนใจครับ Pulsar Thailand วางจำหน่ายแล้วนะครับแล้วก็8 เดือน 8ผมรู้สึกว่ามีโค้ดลดได้ค่อนข้างเยอะนะครับใครที่รอซื้อเมาส์ใน Pro Series แล้วอยากได้ราคาดีๆผมคิดว่า8 เดือน 8น่าสนใจพอสมควรเพื่อนๆคิดไงกับเมาส์ตัวนี้ครับแชร์ความเห็นให้ผมฟังหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าเป็น1ตัวที่น่าเก็บสะสมเหมือนกันถึงแม้เพื่อนๆจะไม่ใช่แฟนของคาเป้แต่ถ้าเกิดชอบเมาส์ที่มีเอกลักษณ์ชอบสีที่แบบจี๊ดแบบนี้นะครับก็เป็น1ตัวที่น่าซื้อเก็บสะสมเหมือนกันครับ